อีกหนึ่งฟีเจอร์ใหม่นะครับใน Rincare นะครับเวอร์ชันเบต้า 2.1.0 นะครับก็คือการใช้งานระบบขายหน้าร้านหรือ POS ในระบบออฟไลน์นะครับเนื่องจากว่าผู้ใช้งานหลายๆท่านเนี่ยก็ได้ประสบปัญหานะครับบางครั้งในการใช้งานระบบ Rincare เนี่ยว่าบางครั้งนะครับบางพื้นที่บางคนในร้านเนี่ยอยู่ในพื้นที่ต่างจังหวัดเนี่ยมีปัญหาเรื่องสัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่เสถียรนะครับบางครั้งนะครับผู้ให้บริการเครือข่ายนะครับไม่ว่าจะเป็น 3BB True หรือว่าที่บ้านเนี่ยมีปัญหาเรื่องของการทำสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับก็อาจจะมีการสัญญาณหลุดนะครับครึ่งวันหรือเป็นหลายๆชั่วโมงนะครับทำให้การใช้งานเนี่ยสะดุดทำให้ขายของไม่ได้นะครับซึ่งตรงนี้ทาง Rincare นะครับทางทีมงานเนี่ยก็ได้ทำการนะครับสร้างนะครับการทำงานในโหมดที่เรียกว่าโหมดออฟไลน์ขึ้นมานะครับลองดูนะครับอย่างเวลาเราเข้ามานะครับในหน้าPOS ของ Rincare นะครับถ้าเกิดว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตตอนนี้มีปัญหานะครับเราจะเห็นว่ามันไม่สามารถจะเชื่อมต่อเข้ากับระบบหรือล็อกอินเข้าไปใช้งานได้นะครับในเวอร์ชันใหม่ของ Rincare นะครับ 2.1.0 นะฮะเราได้มีการทำระบบออฟไลน์ขึ้นมานะครับถ้าสังเกตดูนะครับบนหน้าจอนะฮะเราจะเห็นหน้าล็อกอินเนี่ยจะมีปุ่มตัวนี้ครับเป็นเหมือนสวิตช์นะครับซึ่งพออ่านดูเนี่ยจะเห็นเลยว่าเปิดโหมดออฟไลน์นะครับพอลองกดดูนะครับระบบนะครับจะทำการโหลดนะครับตัวหน้าการขายใหม่นะครับขึ้นมานะฮะในเป็นโหมดที่เรียกว่าทำงานโดยที่ไม่มีอินเทอร์เน็ตนะครับจะสังเกตเห็นได้นะครับว่าจากด้านหลังนะครับจาก Rincare นะฮะที่เป็นPOS เนี่ยที่ปกติเป็นสีฟ้านะครับก็จะเปลี่ยนเป็นสีดำหรือสีเทาเข้มนะครับเพื่อเป็นสัญญาณบ่งบอกว่าเราทำงานในโหมดออฟไลน์อยู่แล้วนะครับการทำงานโหมดออฟไลน์นะครับก็เหมือนเดิมนะครับใส่รหัสพนักงานนะครับใส่พาสเวิร์ดนะครับล็อกอินเข้าใช้งานในระบบนะครับแต่จะสังเกตเห็นว่าในโหมดออฟไลน์นะฮะฟังก์ชันนะครับบางอย่างนะครับจะถูกจำกัดนะครับเช่นการดูรายการบินที่เคยขายในอดีตนะครับขายเมื่อวานหรือการคืนบินยกเลิกบินที่เคยขายไปแล้วเนี่ยจะถูกปิดไม่ใช้งานนะครับเนื่องจากว่าข้อมูลต่างๆเหล่านี้ถูกเซฟไว้บนcloud server นะครับถ้าเกิดออฟไลน์ไม่มีอินเทอร์เน็ตเนี่ยจะไม่สามารถดึงข้อมูลเก่าๆมาได้แต่สิ่งที่ทำได้นะครับคือการขายจะไม่สะดุดนะครับยกตัวอย่างนะครับถ้าผมลองขายสินค้านะครับต่อนะฮะสินค้านะครับจะยังสามารถขายได้อยู่นะครับแต่ที่ควรระวังนะครับคือว่าสินค้านะครับจำนวนสต็อกตรงนี้ครับถ้าเกิดว่ามีในสาขาเดียวกันในมีที่อื่นที่ใช้อินเทอร์เน็ตในการขายของอยู่เนี่ยนะครับถ้ามีปัญหานะครับตรงนี้เนี่ยสต็อกอาจจะไม่ตรงนะครับเนื่องจากว่าตัวนี้เราทำงานในออฟไลน์นะครับมันจะไม่ได้มีการเชื่อมสต็อกกับตัวเลขจริงๆที่อยู่บน cloud server นะครับแต่ยังสามารถขายได้อยู่นะครับก็ทำการขายปกติเลยนะฮะนะครับก็ขายปกตินะครับมีการออกใบเสร็จเรียบร้อยนะครับจะขายกี่รายการก็ได้นะครับก็ขายสินค้าไปนะครับหรือแม้แต่นะครับถ้าเกิดว่าต้องการจะใส่ชื่อลูกค้านะครับก็สามารถยังใส่ได้อยู่นะครับยังสามารถเลือกลูกค้าได้อยู่นะครับก็ขายสินค้าไปนะครับโอเคทีนี้เมื่อขายแล้วนะครับข้อมูลนะครับจะถูกขายเรียบร้อยเนี่ยแต่เมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่สัญญาณนะครับอินเทอร์เน็ตกลับมานะครับอย่างในเคสนี้เนี่ยสัญญาณอินเทอร์เน็ตกลับมาแล้วนะฮะเราจะเห็นได้เลยว่าตัวระบบนะครับจะเริ่มนะครับทำการนะครับเชื่อมต่อนะครับซิงค์ข้อมูลบินที่เราขายไปเมื่อสักครู่ครับกับ Cloud Server โดยอัตโนมัตินะครับจากปัจจุบันตอนนี้นะฮะสัญญาณอินเทอร์เน็ตขายนะครับสังเกตเห็นนะฮะเริ่มนะครับทำการซิงค์นะครับซิงค์แต่ละบินเข้าไปทีละบิน2บินนะครับเรื่อยๆนะครับแต่เราจะเห็นได้แล้วว่าข้อมูลถูกซิงค์โดยอัตโนมัติถ้าเกิดมีสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับทีนี้ถามว่าเราทำอะไรได้บ้างนะครับในโหมดออฟไลน์นะครับและอะไรบ้างที่ทำไม่ได้นะครับในโหมดออฟไลน์อย่างที่ทราบวันนี้นะครับเราไม่สามารถจะดึงข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตได้นะฮะการทำงานต่างเนี่ยจะเน้นไปที่การขายโดยเฉพาะนะครับการขายยังเป็นไปได้ปกตินะครับแต่อย่างที่ผมได้เรียนไปแล้วนะครับตัวเลขสต็อกนะครับที่แสดงตรงนี้นะครับอาจจะไม่ตรงนะครับอาจจะไม่ตรงกับข้อมูลจริงนะครับเพราะเนื่องจากว่าตอนนี้เราอยู่ในโหมดที่ทำงานแบบ standalone นะครับไม่ได้มีการเช็คสต็อกกับที่อยู่บน cloud server เลยนะครับ3 ขวดนะครับถ้าเกิดมีท่านอื่นนะครับที่มีแคชเชียร์หลายจุดนะฮะที่เขาต่ออินเทอร์เน็ตอยู่แล้วขายไปเนี่ยของจริงจะเหลือไม่ถึง3 ขวดนะครับตัวนี้ต้องเป็นสิ่งต้องระวังนะครับอันดับที่2นะครับจะสังเกตเห็นว่าเมนูบางเมนูนะครับเช่นเมนูการคืนสินค้านะครับการดูประวัติบินนะครับตรงนี้เราถูกซ่อนเอาไว้นะครับเพราะเนื่องจากว่าข้อมูลเหล่านี้เนี่ยต้องเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตกับ Cloud Server ถึงจะดึงข้อมูลลงมาได้นะครับแล้วก็นะครับสมาชิกนะครับ
ยังสามารถค้นหาได้อยู่นะครับยังสามารถแจ้งสมาชิกที่ซื้อสินค้าได้นะครับแต่ว่าจะไม่สามารถดูประวัติเก่าๆได้นะครับเพราะเนื่องจากประวัติเนี่ยบางคนอาจจะมีการซื้อนะครับหลายครั้งมากใน1ปีนะครับข้อมูลต่างๆเนี่ยจะถูกเก็บไว้บนคลาวด์ทั้งหมดนะครับซึ่งในโหมดออฟไลน์ก็จะไม่สามารถดูได้นะฮะตรงนี้เนี่ยอยากจะเน้นว่าโหมดออฟไลน์นะครับเป็นฟังก์ชันถูกสร้างขึ้นมานะครับเพื่อขายชั่วคราวนะครับชั่วคราวนะฮะเวลาแค่อินเทอร์เน็ตไม่มานะครับช่วงระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นนะครับเมื่อมีโอกาสนะครับถ้าอินเทอร์เน็ตมาแล้วเนี่ยก็อยากให้นะครับออกมาหน้าเดิมนะครับแล้วก็กดตัวนี้นะฮะปุ่มเดิมทางขวาบนนะครับเพื่อกลับไปใช้ในโหมดออนไลน์เหมือนเดิมนะครับซึ่งสามารถดูบิลขายนะครับบิลขายเมื่อสักครู่ที่เราขายไปนะครับตัวนี้ก็จะสามารถเรียกขึ้นมาดูได้นะครับที่เราขายไปแล้วมันซิงกลับเข้าไปเมื่อสักครู่นะฮะหรือถ้าเป็นในโหมดออนไลน์เราก็สามารถดูประวัติการซื้อของลูกค้าได้เหมือนเดิมนะครับอย่างที่เห็นนะครับเราสามารถสวิตช์การใช้งานนะครับทั้งออฟไลน์ออนไลน์นะครับถ้าอินเทอร์เน็ตมานะครับแนะนำไม่ใช้ออนไลน์นะฮะแต่ถ้าเกิดว่าอินเทอร์เน็ตดับนะครับเป็นเวลานานๆนะครับสักชั่วโมง2ชั่วโมงเนี่ยทางที่ดีนะครับใช้เรื่องของใช้ Hotspot Wi-Fi นะครับจากมือถือก็ได้นะครับหรือสวิตช์ไปใช้โหมดออฟไลน์ชั่วคราวก็ได้แต่เมื่อไหร่ก็ตามนะครับขอย้ำเลยนะครับที่อินเทอร์เน็ตมาแล้วเนี่ยก็ขอแนะนำนะครับให้สวิตช์กลับมาใช้โหมดออนไลน์เหมือนเดิมเพื่อให้สต็อกเนี่ยมีการตัดที่ถูกต้องนะครับแล้วก็ได้อัปเดตนะครับตัวเลขใหม่ๆนะครับจากสต็อกที่บน Cloud Server ของเรานะครับขอบคุณมากครับ